ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดของวิมนะครับนี่ตัวนี้โอ้ผมหยิบตัวนี้เป็นสินค้าเดโมบอกให้ท่านผู้ชมรู้สึกถึงความโชคดีก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมทราบไหมครับในฐานะที่ท่านผู้ชมเป็นผู้ชมที่ติดตามช่อง AV Tech Guide ของผมนะครับท่านผู้ชมเป็นหนึ่งในไม่กี่ร้อยคนนะครับที่จะได้รับรู้เรื่องราวนะอาจจะแบบไม่ได้รับรู้ด้วยเองรับรู้ผ่านไลฟ์ของผมนะครับเกี่ยวกับตัว Product ตัวใหม่ของ Vim นะครับตัวใหม่ล่าสุดของ Vim เนี่ยน่าจะเป็นผมทราบมาว่าตอนนี้เมืองไทยมีเครื่องเดโมอยู่ 3-4 เครื่องหนึ่งในนั้นคือตัวนี้นะครับแล้วของที่จะจำหน่ายจริงนะจะมาเดือนหน้านะมาเดือนเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นถือเป็นโอกาสที่ดีอันนี้ต้องขอบคุณทาง Sound Republic ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ผมเอามาบอกเล่ากับท่านผู้ชมต่อว่าผมลองแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกนะเพิ่งได้ลองเล่นวันกว่าๆนะเราไม่ได้เต็มวันด้วยว่าทำงานทำนู่นนี่ก็วันนี้จะบอกเล่าเท่าที่ผมจะบอกได้เท่าที่ได้ลองไปแล้วก็แล้วกันนะครับแล้วส่วนหลังจากนี้เนี่ยถ้าเครื่องนี้ยังอยู่กับผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็คงจะลองในแง่มุมอื่นๆต่อไปนะครับก่อนอื่นนะจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักมันก่อนนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันคืออะไรนะครับมันคืออะไรมันทำงานยังไงนะครับก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกันก่อนนะก่อนจะไปทำความรู้จักที่ตัวมันไปทำความรู้จักพื้นฐานก่อนเผื่อบางคนเข้ามาตัวนี้มันคืออะไรทำงานได้ไหมถ้าเขาจะซื้อเขาต้องมีอะไรบ้างถ้าคุณจะซื้อแอมตัวนี้ไปเล่นคุณต้องมีอะไรบ้างนะครับเราไปดูพื้นฐานทางเทคนิคของเขาก่อนนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Vim นะครับข้อมูลตอนนี้มัน Official แล้วนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเข้ามาตอบคำถามนะที่มีคนถามมาเป็น FAQ ส่วนตัวของผมนะที่มีคนถามเข้ามาตามช่องทางต่างๆนะครับเพื่อนๆถามเข้ามาหรือว่าใครที่มีคำถามเพิ่มเติมถามตรงนี้สดๆก็ได้หรือว่าใครมาดูย้อนหลังถามย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนะครับอันไหนผมตอบได้อันไหนผมไปหาคำตอบไม่ได้ผมจะมาตอบทุกคำถามเลยนะเหมือนเช่นเคยนะทุกคำถามที่น่าตอบผมตามตอบให้ทุกอันเลยนะครับขนาดไม่น่าตอบยังตามตอบให้เลยนะครับนะครับก่อนอื่นข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ในเว็บของ Vim เองเนี่ยมีข้อมูลเบื้องต้นของไอ้ Vive เนี่ย Vim Vive Link Amp นะครับออกมาแล้วนะครับมีข้อมูลออกมาแล้วนะครับก่อนอื่นเลยผมนิยามให้สั้นๆก่อน Vive Link Amp คือตัวนี้นะข้างบนเป็น Vim Ultra นะครับ Vive Link Amp คือตัวนี้ Vive Link Amp เนี่ยสำหรับผมนะมันคือ Integrate Amp มันคือ Integrate Amp ที่มี Input ทั้ง Analog และDigital หมายความว่ามันเป็น Integrate Amp ที่มี DAC ในตัวมันเป็น Integrate Amp ที่ภาคขยายเสียงเป็นภาคขยายเสียง Class D นะใช้ชิป TPA 3255ชิปที่อยู่ในตัว Vive Link Amp คือชิปตัวเดียวกับที่อยู่ใน Vim Amp Pro นะครับแล้วก็อยู่ใน Foxy ZA3 ชิปตัวเดียวกันเลยนะครับแต่องค์ประกอบภาคจ่ายไฟอะไรพวกนี้มีความแตกต่างกันนะครับเพราะเราดูจากกำลังขับดูจากอะไรอย่างเงี้ยนะมีความแตกต่างกันแน่นอนนะครับมีความแตกต่างกันแน่นอนเบื้องต้นเราไปดูข้อมูลพื้นฐานนะเขาบอกว่า Bluetooth ใครที่จะอยากได้แอมป์ตัวนี้นะครับหนึ่งเลยแอมป์ตัวนี้เนี่ยมีกำลังขับตัวเลขกำลังขับทางเทคนิคที่ผู้ผลิตเขาแจ้งมาเนี่ยที่100วัตต์นะครับต่อ channel 100วัตต์ต่อข้างเป็นแอมป์สเตอริโอนะครับ100วัตต์ต่อข้างที่โหลด4โอห์มนะครับแล้วก็ตัวบอดี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมยูนิบอดี้ดีไซน์นะครับก็เป็นชิ้นอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับมีวงจรที่ผมบอกว่าวงจรตัวนี้เอาไว้แก้ปัญหาว่าเวลาพวกแอมป์คลาส D เนี่ยเวลามันเจอโหลดลำโพงที่เป็นไดนามิกที่มันสวิงขึ้นสวิงลงเนี่ยมันจะควบคุมการตอบสนองความถี่ของมันได้ดีกว่าวงจรตัวนี้มีชื่อว่า Post Filter Feedback นะครับก็คือ PFFB นะครับตัวนี้มาพร้อมเทคโนโลยีนี้ด้วยอีกข้อหนึ่ง High Fidelity Audio with Premium Component ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเขาตั้งกลุ่มเป้าหมายเป็นคนที่เน้นคุณภาพเสียงเป็นหลักจะเห็นว่าลูกเล่นมันน้อยมากหน้าตามันเรียบๆเลยนะครับมีปุ่ม Volume Control กับปุ่ม Selector Input มาแค่นั้นเองนะปุ่มปรับทุ้มแหลมอะไรไม่มีตัดทิ้งหมดนะครับ EQ ไม่มีนะครับตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเน้นกลุ่มเป้าหมายคือ Audiophile หรือว่าคนที่สนใจเรื่องคุณภาพเสียงเป็นพิเศษนะครับนอกจากฟังก์ชันที่มีเท่าที่จำเป็นแล้วเนี่ยก็คือเขาใช้ DAC คุณภาพสูงตัวนี้อย่างที่บอกนะตัวนี้ใช้ DAC ที่ใหม่ที่สุดและดีที่สุด
เท่าที่วิมเคยมีมาเลยนะครับDAC ที่อยู่ในตัวนี้ยังเป็น DAC สเปคใหม่กว่าที่อยู่ใน Vim Ultra อีกนะครับ Vim Ultra ใช้ 9038 Q2M ตัวนี้ใช้ 9039 Q2M เป็น DAC ตัวใหม่กว่าของ ESS นะครับตัวนี้เป็นใช้Premium DAC แล้วก็ตัวภาค Amplifier แล้วก็ภาค Op Amp เนี่ยใช้อุปกรณ์คุณภาพสูงนะครับอย่างที่บอกนะเขาเน้นไปที่ความเป็นคุณภาพเสียงนะครับอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ Advanced Thermal Management คือการจัดการเรื่องระบบระบายความร้อนข้างในเนี่ยก็เป็นแบบว่าได้รับการดูแลอย่างดี Stay Cool นะ Play Longer ก็คือสามารถเล่นเปิดฟังได้ในระยะยาวโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องอุณหภูมิเรื่องความร้อนสะสมอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดขายหลักๆเลยตัวนี้ก็คือเป็น Pure Analog Input นะครับเขาบอกว่าภาค Analog ใน Vive Link Amp เนี่ยนะครับไม่ได้ผ่านวงจร A to D นะครับno ADC conversion หมายความว่าสัญญาณอนาล็อกสมมุติเราเล่นจากแผ่นเสียงหรือเล่นจาก DAC หรือเล่นจากอะไรก็ตามที่เป็นอนาล็อกมาแล้วเนี่ยเข้าที่ Analog Input ของ Vive Link Amp ตัวนี้นะครับมันจะวิ่งตรงเข้าไปที่ภาคขยายเสียง Class D ในตัวมันเลยไม่ได้ผ่านวงจรแปลงเป็นดิจิตอลนะครับในขณะที่ Input Analog ของเครื่องเสียง Vim ทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตัวที่มีแอมในตัวหรือตัวที่ไม่มีแอมในตัวที่ไม่มีแอมในตัวเป็นสตรีมมิ่งอย่างเดียวก็เช่น Vim Pro Vim Pro Plus นะครับ Vim Ultra ถ้ารุ่นมีแอมในตัว Vim Amp Pro ทุกรุ่นที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับที่มีภาค Analog Input มี RCA Analog Input นะครับทุกรุ่นที่ผมพูดถึงเมื่อกี้พอมันวิ่งเข้าไปในวงจรมันจะต้องไปผ่านวงจรแปลงสัญญาณอนาล็อกเป็นดิจิตอลก่อนทุกตัวนะครับทุกตัวถ้าเป็นรุ่นเล็กๆรุ่นเก่าๆหน่อยก็ไปผ่านวงจร A to D resolution ต่ำๆเช่น Vim Amp เช่น Vim Pro ตัวแรกจะไปผ่านวงจร A to D 16 bit 48ซึ่งก็เป็นวงจร A to D คุณภาพต่ำหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็น Vim Pro Plus Vim Amp Vim Pro Plus Vim Ultra Vim Amp Pro รุ่นหลังๆมาหมดเนี่ยจะผ่านวงจร A to D 24 บิต 192 ก็คุณภาพดีขึ้นแต่ก็ยังจะผ่านวงจรแปลงเป็นดิจิตอลอยู่ดีนะครับถามว่าทำไมล่ะทำไมเครื่องพวกนั้นถึงต้องผ่านวงจรแปลงอนาล็อกเป็นดิจิตอลทำไมไม่เอาอนาล็อกไปใช้เลยนะครับเพราะว่าเครื่องพวกนั้นมันคือสตรีมเมอร์ไงครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมตามผมมานานๆเนี่ยท่านผู้ชมจะทราบดีว่าเครื่องเสียงที่เป็นสตรีมเมอร์ตัวมันหัวใจหลักของมันคือสตรีมเมอร์นะครับมันจะให้ความสำคัญกับระบบสตรีมเมอร์มาเป็นระดับหนึ่ง Input ทุกช่องที่วิ่งเข้าไปในตัวมันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง LAN ทาง Wi-Fi ทาง Bluetooth ทาง Analog Input ทาง Phono Input Optical Input Digital Input ต่างๆเนี่ยมันจะต้องเอาไปแชร์ในระบบ Multi Room ได้หมายความว่าผมเคยทำให้ดูแล้วนะสมมุติในบ้านคุณมีสตรีมเมอร์ของ Vim 3 ตัวเงี้ยผมเอาแผ่นเสียงต่อเข้า Analog Input ของตัวหนึ่งอีก2ตัวผมเอาเสียงนี้ไปเล่นออกอีก2ตัวได้มันมีคุณสมบัติในการแชร์ทุก Input ไปทั้งระบบในบ้านถ้าสัญญาณที่วิ่งเข้าไปในเครื่องไม่ได้ถูกแปลงเป็นดิจิตอลมันจะไม่สามารถแชร์ทางเน็ตเวิร์กได้นะนั่นเป็นเหตุผลที่มันจะต้องแปลงทุกสัญญาณ Analog Input ให้กลายเป็นดิจิตอลแล้วก็เอาไปโปรเซสหนึ่งในกระบวนการโปรเซสก็คือการแชร์ไปในระบบมัลติรูมแชร์วิ่งเอาไปเล่นไปเพลย์ที่เครื่องอื่นได้นะครับนั่นคือ1เหตุผลที่2ที่จะต้องแปลงเป็นดิจิตอลนะครับในเครื่องใน Input ของ Analog ใน Input Analog ของVim รุ่นอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ1ต้องไปแชร์ในระบบ Network Multi Room 2ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเครื่องเสียง Vim ทุกตัวที่เป็นสตรีมเมอร์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะมีแอมในตัวหรือไม่มีแอมในตัวเนี่ยมันจะมีอะไรครับมันจะมี Parametric EQ คือปรับ EQ ผ่านแอปได้และมี Room Collection ไอ้2ฟังก์ชันที่ว่านี่นะครับทั้ง Parametric EQ ทั้ง Room Collection เนี่ยมันจะทำงานใน Digital Domain นะครับสัญญาณอนาล็อกเนี่ยเอาไปทำอะไรแบบนั้นไม่ได้นะมันสั่งผ่านแอปมันทำใน DSP มันทำในโปรเซสเซอร์เพราะฉะนั้นสัญญาณที่เข้ามาทุกอันเลยจำเป็นจะต้องทำเป็นดิจิตอลก่อน
สัญอินพุตที่เป็นดิจิตอลเนี่ยทั้งเน็ตเวิร์กทั้งโคแอคอินพุตอะพวกนั้นไม่จำเป็นเพราะรับเข้ามามันก็เป็นดิจิตอลแล้วก็แค่ไปจัดระเบียบให้เป็นสัญญาณ SPDIF ที่ DSP พวกนั้นรู้จักเท่านั้นเองนะครับนั่นเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทุก Analog Input ของ Vim ที่ผ่านมาทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นตั้งแต่ Vim Mini Vim Pro Vim Pro Plus Vim Ultra Vim Amp Vim Amp Pro ถึงจะต้องผ่านวงจร A to D ก่อนเพราะมันเอาไปใช้ในฟังก์ชันต่างๆที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วแต่ทำไม Wide Link Amp ถึงไม่จำเป็นต้องแปลงเป็น A to D ไม่ต้องแปลงเป็นดิจิตอลก่อนเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีฟังก์ชันดิจิตอลพูดผิดตัวเนี้ยมันไม่มีฟังก์ชันเน็ตเวิร์กคือมันไม่ใช่สตรีมเมอร์มันแชร์ไปหาใครไม่ได้ก็เลยไม่จำเป็นต้องแปลงมันไม่มี Parametric EQ ในตัว มันควบคุมอะไรผ่านแอปไม่ได้เลยมันไม่มี Room Collection เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่จำเป็นต้องทำสัญญาณไปโปรเซสสัญญาณในโหมดดิจิตอลโดเมนมันเอาสัญญาณอนาล็อกวิ่งผ่านเขาอย่างที่ผมบอกตัวนี้มันเป็นแอมมันไม่ใช่สตรีมเมอร์มันก็เลยเอาสัญญาณอนาล็อกเนี้ยวิ่งตรงเข้าภาคแอมมันเลยไม่ต้องไปแปลง A to D เพราะฉะนั้นสัญญาณมันจะมีความบริสุทธิ์กว่าโดยเฉพาะทาง Analog Input มันจะใช้เขาเลยใช้คำว่า Pure Analog Input เข้าใจพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับใครไม่เข้าใจผมไม่อธิบายซ้ำแล้วเพราะผมอธิบายละเอียดมากละย้อนกลับไปฟังอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้มีโหมดออโต้สแตนด์บายเพื่อการประหยัดพลังงานสมมติคุณเปิดมันอยู่แล้วคุณไม่มีเพลงไปเล่นที่มันเนี่ยสักพักมันจะปิดเองนะครับแล้วก็ตัวนี้มี12โวลต์ Trigger In หมายความว่าถ้าคุณเครื่องเล่นต้นทางของคุณมี Trigger Out อย่างคุณมี Vim Ultra หรือว่า Vim Pro Vim Pro Plus ที่มีสัญญาณ Trigger Out คุณก็แค่ต่อสัญญาณ Trigger Out นั้นมาเข้า Trigger In ก่อนนี้เวลาคุณเปิดเครื่องเล่นไอ้ตัวนี้มันจะเปิดมันจะ power on โดยอัตโนมัติเวลาคุณปิดเครื่องเล่นตัวนี้มันจะปิดตามอัตโนมัตินะครับประมาณนี้นะนี่คือฟังก์ชันไอ้ Trigger ที่บอกตัวนี้นอกจาก Input ที่เป็น Analog แล้วมันยังมี Input ที่เป็นดิจิตอลครับมี Coax มี Optic นะครับซึ่งทั้ง2ช่องเนี่ยนะครับพอวิ่งเข้าไปพอเป็นดิจิตอล Input เนี่ยมันจะต้องไปผ่าน D2A converter ครับเพราะว่าภาค AM TPA 2255 Class D ที่อยู่ในตัวมันภาค AM มันรับสัญญาณเป็น Analog นะครับถ้าคุณส่งสัญญาณพูดง่ายถ้าคุณใช้ Input ดิจิตอลของไอ้เครื่องเนี้ยนะครับคุณจะได้ใช้งาน DAC ในตัวมันนะครับที่เมื่อกี้บอกว่าเป็น ES9039 Q2M นะครับก็ DAC ในตัวมันรองรับถึง24 บิต 192 ก็คือสเปคสูงสุดของ Optical สเปคสูงสุดของ Coaxial Input และ Coaxial Input แล้วนะครับนี่ก็คือเต็มที่เล่น High Res ทาง Digital Input ได้ถึง192 kHz มี DAC ในตัว built-in มานะครับคือเป็น Integrate Amp นั่นแหละที่ผมบอกนะมีเป็น Integrate Amp ที่มี Input ทั้ง Analog และ Digitalแล้วก็ Seamless Integration with Vim Streamer จริงๆแล้วนี้ก็ไม่ได้มีมรรคผลอะไรมากมายจริงๆมัน Seamless กับอุปกรณ์ต้นทางที่จ่าย Analog Input จ่าย Digital Input SPDIF นะครับแค่นั้นเองอันนี้เขาอาจจะพูดถึงเรื่องของหน้าตา Cosmetic อะไรที่มันกลืนกันได้อะไรอย่างนี้นะครับก็เวลาขายเขาก็พยายามจะขายคู่กับเนี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วผมต้องบอกนะมันใช้กับอะไรก็ได้ถ้าคุณมีเครื่องเล่น CD 1 ตัวถ้าคุณมั่นใจว่าเครื่องเล่น CD ของคุณ DAC ดีกว่า DAC ที่อยู่ในตัว Wide Link Amp คุณก็ต่อ Analog Output จากเครื่องเล่น CD เข้า Analog Input ก่อนไอ้นี่จบแต่ถ้าคุณคิดว่าเครื่องเล่น CD ของคุณมันเป็นรุ่นเก่าแล้วหรือว่าเป็นเครื่องเล่น Blu-ray เครื่องเล่น DVD คิดว่า DAC ในตัวพวกนั้นเสียงไม่ดีเท่าตัวนี้คุณก็แค่ต่อ Coax หรือ Optic จากเครื่องเล่นของคุณวิ่งเข้า Coax หรือ Optic ของตัวนี้มันก็จะมาใช้ DAC ในตัว Wide Link Amp ตัวนี้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอะไรล่ะอันนี้ให้ดูหน้าตามันใกล้ๆนะครับมีแค่นี้จริงๆ Volume Controlปุ่ม on off อยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวจะมีเครื่องข้างหลังเครื่องให้ดูนะปุ่ม on off มันอยู่ข้างหลังนะต้องเวลาเปิดต้องกดค้างนะครับปุ่มข้างหน้าเนี่ยเป็นปุ่ม selector input เห็นไหมรับถ้า analog RCA คุณกดแล้วมันจะวนๆไปนะกดแล้วมันจะวนๆไปอีก input หนึ่งคือ coax อีก input หนึ่งคือ optical พูดง่ายมันมีแค่3 input เป็น analog 1 stereo 1แล้วก็เป็น analog stereo 1แล้วก็เป็นDigital Input 2 อันคือ Coax กับ Optical นะครับแค่นี้เลยนะฟังก์ชันมันมีแค่นี้เลยนะ
อ้อลืมบอกไป Volume Control ตัวนี้เป็น Volume Control ที่ไม่ใช่ Optical Encoder นะครับหมายถึงเหมือน Volume เหมือน Volume Control ที่อยู่ใน Integrate Amp รุ่นเก่าๆนะครับคือหมุนแล้วสุดนะครับเนี่ยคุณหมุนมาฝั่งนี้มันก็สุดตรงนี้คุณหมุนไปฝั่งนี้มันก็สุดตรงนี้ครับมันไม่ใช่ Volume ที่หมุนได้ลื่นๆนะตรงนี้จะไม่เหมือนใน Vim Ultra ไม่เหมือนใน Vim Amp Vim Amp Pro Vim Amp Vim Amp Pro พวกนั้นมันเป็น Volume แบบ Optical Encoder คือไปคอนโทรลตัวชิป Volume อีกทีนึงแต่ Volume Control ตัวนี้เป็น Volume ที่เหมือนในแอมรุ่นเก่าๆนะครับและตัวนี้ไม่มีรีโมทคอนโทรลนะครับการใช้งาน Wireless Amp ถ้าคุณจะควบคุมความดังนี่คุณต้องเดินมาหมุนเองนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะตัวนี้ไม่มีรีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็รีโมทวิมเดิมใช้กับตัวนี้ไม่ได้เพราะรีโมทวิมของวิมรีโมททั่วไปที่ใช้กับสตรีมเมอร์ของวิมทุกรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยรีโมทของวิมเป็นบลูทูธนะครับตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันบลูทูธครับWireless Amp นี่ไม่มีบลูทูธไม่มี Wi-Fi ไม่มี LAN เพราะฉะนั้นมันไม่รู้จะคอนเนคกับรีโมทเดิมของวิมทางไหนดีนะครับหลายๆครั้งเนี่ยที่คุณเห็นทางวิมเขาโปรโมทเนี่ยนะครับเขามักจะเอารีโมทตัวหนึ่งไปวางเนี่ยรีโมทตัวนี้ก็คือรีโมทเวอร์ชันใหม่ของวิมสตรีมเมอร์นะครับตัวนี้มันต้องควบคุมมันต้องเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงวิมผ่านบลูทูธWireless Amp ไม่มีบลูทูธนะครับไม่มีบลูทูธไม่มีเน็ตเวิร์กแล้วก็ไม่มีอินฟราเรดอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้น Wireless Amp เป็นแอมที่คุณจะต้องเดินมากด selector ตรงนี้เองเป็นแอมที่คุณจะต้องเดินมาปรับดังเบาด้วยตัวเองนะครับไม่มีรีโมทคอนโทรลนะครับปุ่มเปิดปิดมันอยู่หลังเครื่องพอดีมันไม่ได้โชว์อย่างงี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงนะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเวลาเปิดปิดก็กดค้างนะครับเวลาเปิดกดค้างเวลาปิดก็กดค้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณมีเครื่องเล่นต้นทางที่มีสัญญาณทริกเกอร์คุณก็แค่เพื่อความสะดวกก็ต่อทริกเกอร์มาเวลามันเปิดปิดมันจะเปิดปิดตามกันเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเครื่องเล่นต้นทางคุณไม่มีทริกเกอร์หรือว่าคุณไม่ได้ต่อสัญญาณทริกเกอร์แค่เปิดใครเปิดมันปิดใครปิดมันนะครับเดี๋ยวขั้วต่อตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายจากตัวจริงเลยดีกว่านะตรงนี้มันแบบรูปแหว่งไปแหว่งมามองไม่เห็นนะครับอันนี้เขาก็มาคุยนะเนี่ยใช้ชิป DAC ES 9039คอนเฟิร์มนะข้อมูลช่วงแรกที่ออกมาเนี่ยบางแหล่งข่าวบางที่ขึ้นว่า9038แต่จริงๆแล้วล่าสุดก็คอนเฟิร์มไป9039นะครับเป็น Official แล้วนะครับใช้9039 Q2M นะครับชิปภาคขยายเสียงก็ TPA 3255นะใช้1ตัวนะครับสเตอริโอ1ตัวนะแล้วก็ภาควงจรที่เป็นภาคขยายเสียงข้างในเป็นออฟแอมเนี่ยก็ใช้ออฟแอมของดีนะของ Texas Instrument นะครับ OPA 1612นะครับตัวนี้เป็นออฟแอมที่เป็น High Quality ออฟแอมตัวหนึ่งนะนิยมใช้ในพวกเครื่องเสียงไฮไฟจีนแล้วก็ของต่างประเทศหลายๆยี่ห้อนะเนี่ยตัว OPA 1612นี่นะครับไอ้วงจร Post Filter Feedback นี่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับก็เขาก็พูดถึงระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะนี่ระบบระบายความร้อนข้างในนะก็มี copper heat pipe นะครับมีการใช้ท่อทองแดงนำความร้อนนะครับก็คล้ายๆในระบบระบายความร้อนดีๆนะ large aluminum heat sink นะครับข้างในเขาบอกมี heat sink อลูมิเนียมขนาดใหญ่นะครับนะเพื่อป้องกันthermal throttle ก็คือเวลาเครื่องร้อนแล้วมันตัวแอมป์ภาคขยายเสียงมันจะกำลังมันจะลดลงตรงนี้เขาบอกพอมันระบายความร้อนได้ดีเนี่ยปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มี precision PID control นะครับ real time temperature regulation for optimal cooling แล้วก็ long term stability นะครับคือระบบระบายความร้อนแบบคือเต็มที่ก็ผมลองใช้งานดูมันก็ไม่ได้ร้อนจัดนะคือเอามือจับได้นะครับแม้ว่าจะเปิดไปสักพักใหญ่ๆจริงๆไอ้เรื่องระบายความร้อนเนี่ยวิมทำได้ดีมาตั้งแต่วิมแอมโปรละวิมแอมโปรที่ผมใช้อยู่ก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายแค่อุ่นเยอะหน่อยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้งานในห้องที่มีแอร์หรือเครื่องปรับอากาศก็ตามนะครับแค่ให้คุณวางแล้วอย่าเอาอะไรไปทับมันก็พอนะครับอย่าเอาอะไรไปทับมันเนี่ยอย่างเวลาเขาโปรโมทเงี้ยเขาเอาวางเครื่องเนี้ยผมไม่แนะนำให้วางงี้นะการวางแบบนี้นะครับคือเครื่อง2ตัวนี้มันใหญ่ไม่เท่ากันด้วย1มันไม่ได้วางกันสวยพอดีมันใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ2การวางแบบเนี้ยมันจะกวนกันเองนะครับมันได้สวยเวลาเขาโปรโมทภาพเงี้ยแต่เวลาใช้งานจริงผมแนะนำให้วางห่างๆกันนะครับนะอย่าวางซ้อนกันแบบนี้มันวางสวยอย่างเดียวนะมีอะไรอีกที่จะคุยให้ฟังนะครับอันนี้ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนะออโต้สแตนด์บายกับทริกเกอร์12โวลต์นะ
อันนี้เรื่อง Pure Analog ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วนะว่าทำไมมันถึงทำ Pure Analog ทำไมรุ่นอื่นของ Vim ถึงไม่ทำเป็น Pure Analog นะมันมีเหตุผลของมันนะครับไม่มีอะไรละนะไม่มีอะไรละเขาก็นี่แสดงการเชื่อมต่อให้ดูนะว่าถ้าเป็นระบบของ Vim เนี่ยจะเข้าทาง Analog ก็ได้จะเข้าทางดิจิตอลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสปีกเกอร์ก็ต่อไปเข้าลำโพง Passive ปกติอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะแอมตัวนี้ไม่ได้ดีไซน์มาสำหรับสตรีมเมอร์หรือว่าเครื่องเล่นของ Vim เท่านั้นนะมันใช้กับอะไรก็ได้ครับท่านผู้ชมนะมันใช้กับอะไรก็ได้ถ้าท่านผู้ชมมีDAC USB DAC เล่นอยู่มีเครื่องเล่น CD เล่นอยู่มี Turntable เล่นอยู่ตัวนี้เป็น Integrate Amp ที่มี Input ทั้ง Analog และ Digital แล้วก็มี Output ขับลำโพงได้นะมันคือ Integrate Amp นะมีหลายคนถามว่าเป็น Power Amp เหรอครับผมเห็นไปถามตามที่ต่างๆนะSound Republic เวลาเขาลงผมก็ไปดูนะมีคนถามว่าตัวนี้เป็น Power Amp ไม่ใช่ Power Amp มันเป็น Integrate Amp เลยนะครับอันนี้ดู FAQ เบื้องต้นนะถ้ามีอันไหนน่าสนใจผมจะตอบกัน What is wiring amp คืออะไรอันนี้บอกไปแล้วนะเป็น integrate amp นะครับมีอะไรล่ะ What need for wiring amp ซื้อ wiring amp ไปแล้วต้องมีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรครับก็คือเนี่ยต่อลำโพงคุณมีลำโพงคู่หนึ่งแล้วก็มีเครื่องเล่นต้นทางเป็นอะไรก็ได้เป็นซอสดิจิตอลเป็นซอสอนาล็อกก็ได้หมดนะครับอะไรที่ทำให้ wiring amp มันเป็นไฮไฟนะครับก็เนี่ยเขาก็บอกแล้วจุดที่ทำให้ wiring amp เป็นเครื่องเสียงไฮไฟได้คือใช้ DAC คุณภาพดี9039 Q2M แล้วก็ใช้ amp class D ชิป amp class D คุณภาพดีนะครับแล้วก็ใช้ op amp คุณภาพดีน้อยต่ำนู่นนี่นั่น dynamic range สูงประมาณนี้ how do I set up wiring amp กับสตรีมเมอร์หรือว่าสตรีมเมอร์ตัวอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรก็คือจะต่อเข้าทางอนาล็อกก็ได้เข้าทางดิจิตอลก็ได้นะครับอย่างเมื่อกี้ระหว่างที่ Q&A จำได้ไหมที่มีคนหนึ่งเขาถามถึงสตรีมเมอร์ที่เล่น DSD อะไรได้เนี่ยแล้วผมบอกว่าคุณซื้อ iFi เซนสตรีมก็ได้นะครับเซนสตรีมมี output อะไรครับมี output ทั้ง USB มี output optical มี output coaxial นะครับถ้าคุณจะเล่นสตรีมเมอร์ยี่ห้ออื่นหรือว่าสตรีมเมอร์ใบ้ที่มันไม่มี DAC ในตัวเนี่ยคุณก็อย่างคุณเล่น iFi เซนสตรีมคุณก็ต่อ coax วิ่งมาเข้า coaxial input ของไอตัว wiring amp ก็เล่นได้ละนะครับประมาณนี้คือใช้ DAC ในตัว wiring amp นี่เลยนะครับ What make wiring amp stand out from other amplify อะไรที่ทำให้ wiring amp ดูเจ๋งกว่าแอมป์อื่นๆนะโดยเฉพาะคลาสดีนะเขาบอกเนี่ย pure analog input กับไอเนี่ย PFFB แวะไปดูสเปคนิดหนึ่งนะครับก็อันเนี้ยเบื้องต้นมี2สีนะใช่ไหมwiring amp มี2สีนะประมาณนี้ตัวเครื่องนะครับขนาดคือตัวมันเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยครับ200มิลคูณ200มิลนะครับสูง63มิลลิเมตรนะครับผมวางข้างๆตัว Vim Ultra สูงกว่านะตัวนี้เตี้ยกว่า Vim Ultra นะครับน้ำหนักประมาณ2กิโลกรัมนะครับหนักค่อนข้างหนัก Vim Ultra เบาไปเลยนะครับตัวนี้หนักพอๆกับ Vim Amp Pro ไอตัวที่มีแอมในตัวส่วนใหญ่จะหนักเพราะมันจะมีแผงระบายความร้อนนะแล้วก็ภาคขยายไฟมันต้องใหญ่กว่าเพราะมีภาคขยายเสียงด้วยไงนะครับประมาณนี้นะครับสเปคพื้นฐานก็ไม่มีอะไรนะครับแนะนำให้ต่อกับลำโพงตั้งแต่3โอห์มถึง8โอห์มกำลังขัด100วัตต์ต่อข้างที่โหลด8โอห์มความเพี้ยนก็ต่ำกว่า 0.005% นะครับอย่างตรงนี้คอนเฟิร์มนะนี่9039 Q2M นะครับคอนเฟิร์มนะครับ DAC ตัวนี้นะครับรองรับไฟล์ Hi-Res Audio ถึง24192นะครับทางด้าน Digital Input ก็รองรับถึง24192ทั้งทางตัว coaxial นะครับแล้วก็ตัว optical toslink นะครับถ้าถามผมนะใจผมนะคือถ้าถามว่าผมอยากจะได้อะไรตอนนี้เบื้องต้นตอนนี้ถ้าผมอยากจะได้อะไรจากตัวนี้นะผมอยากให้ volume control ตรงเนี้ยเป็นแบบ motorized คือเป็น volume ขึ้นเห็นไหม volume มันเป็น volume แบบมันสุดหมุนสุดนะมันไม่ใช่ volume แบบฟรีหมดนะเห็นไหมเนี่ยมันหมุนแล้วสุดนะครับเนี่ยคือเป็น volume แบบพาสซีฟนะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นลิเนียนะครับเนี่ยเป็นวอลลุ่มแบบหมุนแล้วสุดนะเพราะฉะนั้นไอ้วอลลุ่มแบบหมุนแล้วสุดเนี่ยถ้าคุณจะควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลคุณจะต้อง
ใช้ potentiometer หรือตัว volume แบบที่มีมอเตอร์เหมือนใน Force PC มันต้องมีมอเตอร์อยู่เนี้ยนะครับแล้วก็มีรีโมทอินฟราเรดเอาไว้ขับมอเตอร์มันหมุนมันขึ้นลงแบบนี้นะครับเหมือนในอินทิเกรตแอมดีๆหลายๆตัวก็ใช้วิธีนี้นะครับเนี่ยนะแต่ตัวนี้ไม่มีนะตัวนี้คุณต้องเดินมาหมุนเองนะก็ถ้ามองในแง่ดีก็คือลดนอยส์จากมอเตอร์วงจรอะไรที่ไม่จำเป็นคือคุณต้องย้อนกลับไปเป็นแบบโบราณเป็นนักเล่นสมัยก่อนนะสมัยก่อนก็แหมเล่น NAD 3020ก็ไม่มีรีโมท เล่นแอมเก่าๆที่แบบนะกลัวรีโมทจะทำให้เสียงไม่ดีไงเนี่ยก็เดินมาหมุนเองนะครับแต่ใจผมอยากให้ใส่อินฟราเรดรีโมทคอนโทรลไปสักหน่อยนะครับเพื่อความสะดวกแต่อันนี้ก็ถ้าจะเอาแบบเพียวก็นั่นนะครับว่าถ้าใช้กับวิมอัลตร้าใช้รีโมทอัลตร้าแทนแล้วเปิดตัวนี้สุดได้ไหมครับถ้าทำแบบนั้นสามารถทำได้ครับแต่ผมจะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเครื่องเสียงวิมทุกตัวนะครับถ้าคุณเปิดไม่ฟิกเอาท์พุตเมื่อไหร่นะครับแล้วคุณไม่ได้เร่ง 100% เนี่ยบิตมันจะหายไปนะเพราะมันเป็นวอลลุ่มดิจิตอลนะครับมันเป็นวอลลุ่มดิจิตอลนะครับผมเช็คมาหมดแล้วนะครับเครื่องเสียงวิมสตรีมเมอร์ทุกตัวถ้าคุณไม่ปล่อยฟิกเอาท์พุตนะครับแล้วคุณใช้วอลลุ่มในตัวคือปรับผ่านแอปได้นะครับมันจะเป็นวอลลุ่มแบบดิจิตอลบิตมันจะไม่เต็มนะครับแต่ว่าถามผมว่าใช้แล้วจะผิดบาปอะไรไหมไม่ผิดบาปใช้แล้วเครื่องจะพังไหมไม่พังคุณสามารถทำได้ถ้าคุณบอกว่าไม่เอาผมขี้เกียจลุกมาปรับอย่างเนี้ยผมอยากจะเนี่ยเร่งอันนี้ให้สุดเลยใช้เป็นเหมือน power amp นะครับแล้วก็ใช้ variable output ของเครื่องเสียง Vim เอาสามารถทำได้ครับสามารถทำได้คุณทำได้เลยแล้วคุณก็จะได้ทุกอย่างที่ใจคุณอยากจะได้เลยนะครับแต่คุณจะต้องทราบเอาไว้พึงระลึกเอาไว้เสมอว่าทุกระดับวอลลุ่มที่ไม่ถึง100นะครับแค่คุณลดจาก100มาเป็น99ในสตรีมเมอร์ของ Vim บิตในเสียงของคุณจะหายไปทันทีจะหายมากหายน้อยก็อยู่ที่ดีไซน์ข้างในที่ผมรู้ว่าบิตหายไปเพราะว่าผมต่อสัญญาณที่ต้องเอา MQA ออกมาเนี่ย DAC MQA มัน detect ไม่ได้ทันทีเมื่อไหร่ที่ผมลดวอลลุ่มจาก100ลงมาเหลือ99ปุ๊บปลายทางจะ detect สัญญาณ MQA ไม่ได้ทำให้ผมรู้ว่าสัญญาณที่ผ่านดิจิตอลวอลลุ่มคอนโทรลที่อยู่ใน Vim ทุกตัวที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่บิตเพอร์เฟกต์ครับแต่ถ้าคุณคิดว่าพี่คุณเอ็มผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอกมันจะลดจาก18บิตหรือว่า20บิตไปเหลือ19บิตผมฟังไม่ออกหรอกก็ไม่เป็นไรเล่นได้เดี๋ยวเล่นได้นะถ้าคุณแคร์เรื่องความสะดวกมาก่อนคุณไม่อยากจะทำอย่างที่ผมบอกว่าต้องลุกมาบิดไอ้นี่นะครับเล่นได้ครับเล่นได้แต่คุณต้องรู้ไว้ก่อนว่ามันจะมีคุณต้องเทรดออฟหรือคุณจะแลกกับอะไรไปนะครับอันนี้บอกกันตรงๆนะแต่คุณรักวิมมากรู้สึกว่าราคาเนี้ยคุ้มค่าโอ้โหได้100 วัตต์ในราคาแค่ 13,000 ก็ต้องเหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยก็ต้องลุกมาออกกำลังกายนิดนึงมาหมุนอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็ต้องยอมเร่งอันนี้ให้สุดแล้วก็ไปปรับที่สตรีมเมอร์เอานะครับอันนี้ผมเอาแฟกต์มาบอกนะควรจะเลือกวิธีไหนแล้วแต่คุณนะครับผมเอาแฟกต์มาบอกนะครับนี่ครับกล่องเนี่ยใหญ่พอๆกับ Vim Ultra นะใครที่จำได้ว่า Vim Ultra เนี่ยกล่องมันจะบึ้มๆอย่างนี้เลยมาอันบ็อกกันเร็วๆนะให้ดูว่าข้างในมีอะไรแค่นั้นแหละนะครับไม่ได้แบบมีประเด็นอะไรมากมายให้ดูเฉยๆว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะคุณซื้อมาคุณจะได้อะไรมาบ้างมีโลโก้ Hi-Res Audio นะแสดงว่าผมว่ามันคงได้ตรงส่วนของ DAC นะครับDAC มันรองรับ24/192ไงมันก็ Certify Hi-Res Audio มาได้อะไรอย่างนี้นะครับแอมมันลองแอมเมื่อกี้ตามสเปคบอกว่า20 Hz ถึง 20K ใช่ไหมก็ภาคแอมไม่ได้ Certify Hi-Res มานะครับนะ Certify Hi-Res Audio เนี่ยตรงภาค DAC นะครับไม่มีอะไรแป๊บนึงสิ่งที่ได้มาด้วยนะครับคู่มือ Quick Start Guide นะครับขออภัยนะพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันอยู่ไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางหนึ่งมันเป็นเครื่องเดโมนะแต่เป็นเครื่องเดโมที่เหมือนขายจริงแหละนะครับมี RCA สาย RCA สาย Analog Input ให้มาเส้นหนึ่งสาย Optical ให้มาเส้นหนึ่งนะครับเป็นสายเกรดธรรมดาทั่วไปนะ
ก็ใครที่ใช้วิมอยู่แล้วหรือว่าใช้วิมอัลตร้าอยู่ก็เกรดเดียวกันนั่นแหละนะครับสายแถมมาให้ใช้งานเบื้องต้นผมต้องแกะไหมไม่ต้องแกะหรอกนะครับเราไม่ได้ใช้เขาอยู่แล้วนะเดี๋ยวนะแกะได้ไหมโอเคแปะกาวนะโอเคเดี๋ยวแกะเนี่ยให้สายออปติคอลเกรดเนี่ยเกรดธรรมดานะไปซื้อก็60-70 บาท100 บาทแถวนี้แหละนะครับคือให้มาพอใช้งานได้สำหรับคนที่ไม่มีสายพวกนี้นะสาย RCA แต่ถ้าท่านผู้ชมมีงบเผื่อซื้อสายเกรดดีๆซื้อเหอะนะแต่ถ้าเบื้องต้นจะลองต่อใช้งานเบื้องต้นก็ใช้สายแถมได้แต่ถ้ามีงบนะซื้อเหอะนะสายแถมก็สายแถมจริงๆนะเนี่ยประมาณนี้นะนี่สาย RCA นะอนาล็อกฝั่งนี้ให้ power cable มานะแล้วก็ banana plug นะนี่ตามนี่ไม่มีอะไรนี่ power cable สาย AC แถมมาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกหัวอะไรหัว C5 ป่ะเนี่ยเหมือนในพวกโน้ตบุ๊กอะในพวกอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับตัวนี้มีกราวนะครับเป็น3ขามีกราวนะอันนี้ก็ไม่เหมือนอัลตร้าแล้วอัลตร้าเป็น C7 เป็นเลข8 2ขาใช่ไหมตัวนี้ให้3ขามานะครับตัวนี้อาจจะหาสายอัปเกรดยากนิดนึงนะครับยากนิดนึงแต่นี่สายที่ห้อยมาก็พอใช้งานแล้วแหละนะครับนี่แล้วไอ้ที่บานาน่าปลั๊กเนี่ยที่ให้มาเพราะอย่างนี้ครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าหลังเครื่องมันอะขั้วต่อลำโพงมันจะเป็นบานาน่าอย่างเดียวนะเนี่ยนะครับขั้วต่อลำโพงเป็นแบบเนี้ยนะครับเป็นขั้วบานาน่าอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดสมมุติท่านผู้ชมใช้หางปลาทำยังไงหรือว่าใช้แบบขันหนีบทำยังไงใช่ไหมก็ต้องใส่อะแดปเตอร์ที่เขาให้มานี่นะครับเห็นไหมเขาให้อะแดปเตอร์มา4ตัวนะครับให้มาพอใช้งานแหละนะครับเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเป็นแบบสายเปลือยอะไรเงี้ยนะครับก็เอาสายเปลือยนะเสียบเข้ารูนี้แล้วก็ขันหนีบหรือเป็นหางปลาเนี่ยก็เสียบปุ๊บเข้าไปนี่แล้วก็ขันหนีบปุ๊บแล้วก็เอาสายเนี่ยไปเสียบไปจุ๊บเข้าที่หลังเครื่องอย่างนี้นะเนี่ยตามเนี้ยนะครับเนี่ยถ้าเป็นบานาน่าอยู่แล้วก็เสียบเลยอันนี้เป็นขั้วต่อที่รับบานาน่าได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีถ้าใช้หางปลาหรือว่าเป็นขั้วขันหนีบนะครับหรือว่าเป็นสายเปลือยอะไรเงี้ยก็เนี่ยอย่างที่บอกก็ใส่ตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาแบบนี้นะให้มาพร้อมใช้งานเลยนะครับตอนแรกผมเห็นในรูปเนี่ยก็แล้วถ้าเกิดคนใช้หางปลาล่ะแต่จริงๆมันมีพวกอุปกรณ์เสริมเป็นอ็อกเซสซอรี่ที่ขายข้างนอกที่เป็นแบบนี้นะครับที่เป็นแบบบานาน่าแล้วก็เป็นหางปลาเงี้ยแต่อันนี้เขาให้มาเลยไม่ต้องไปหาซื้อนะครับใครที่เปิดมาในกล่องก็เช็คดูนะครับว่าอุปกรณ์มีครบตามนี้หรือเปล่านะครับที่บ้านผมใช้บานาน่าก็เลยพวกนี้ก็เลยไม่ได้หยิบมาใช้นะครับแค่เอามาให้ดูเฉยๆว่ามันมีมาด้วยนะครับสังเกตนะครับว่าในกล่องไม่มีรีโมทคอนโทรลนะครับไม่มีรีโมทคอนโทรลให้มานะครับแค่นี้เลยในกล่องมีแค่นี้นะครับเราไปดูตัวเครื่องกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเสียบไฟให้ดูการฟังก์ชันการใช้งานการทำงานด้วยนะครับนี่ครับตัวเครื่องเนี่ยนี่ก็เสียบไฟปุ๊บนะครับ3ขานะครับเนี่ยเปิดไฟที่ปลั๊กไฟแล้วเนี่ยมันจะยังไม่แอคทีฟอะไรนะครับปุ่มปิดเปิดอยู่ด้านหลังเนาะนี่ครับปิดเปิดนะครับปุ่มปิดเปิดกดค้างนะครับกดค้างสัก2 วิข้างหน้ามันจะแอคทีฟขึ้นมานะเห็นไหมไฟติดแล้วนะครับเนี่ยก็ถ้าเกิดคุณวางเครื่องไว้เงี้ยนะครับถ้าเกิดคุณวางเครื่องไว้เงี้ยนะครับผมวางเครื่องไว้ที่ชั้นวางเลยอย่างเงี้ยก็เอื้อมนะครับเอื้อมไปกดค้าง2 วินะครับเนี่ยไฟมันก็ปิดนี่คือปิดเครื่องแล้วนะครับแล้วก็กดนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาออนมันก็จะสแตนบายไว้แป๊บหนึ่งนะมันจะหน่วงไว้แป๊บหนึ่งคือมีการหน่วงเวลาไว้เวลาคุณกดเลือก input นะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคืออย่างนี้ครับเวลาคุณกดเลือก input เห็นไหมเวลาเราเลื่อนปุ๊บไฟมันวิ่งไปเลยทันทีนะแต่ว่ามันจะอาศัยเวลาประมาณ1 วิหรือ1 วินี่แหละมันจะหน่วงเวลาไว้ก่อนแล้วมันจะเป็นรีเลย์ข้างในตัดต่อไม่ใช่กดไปปุ๊บเสียงมันไปเลยทันทีนะเนี่ยไฟมันไปเลยแต่ข้างในมันจะหน่วงเวลาแป๊บหนึ่งประมาณ1-2 วินะครับแล้วมันก็มีเสียงแต๊กมันถึงจะทำงานนะมันถึงจะเปลี่ยนมาที่ input นั้นๆนะครับเหมือนมันต้องจัดระเบียบนิดนึงนะครับเห็นไหมไฟมันเปลี่ยนไปเลยแต่ต้องรอให้มันกระพริบแล้วมันหยุดนะ
input นั้นถึงจะพร้อมใช้งานนะครับวอลลุ่มก็ตรงไปตรงมาเลยนะครับไม่มีอะไรเลยเนี่ยสุดนะครับหมุนอย่างนี้คือดังสุดจบไม่มีทุ้มแหลมไม่มี parametric EQ ใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้นะครับประมาณนี้ให้ดูข้างล่างช่องระบายความร้อนอยู่ข้างล่างหมดนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าวางบนพื้นนิ่มๆพื้นพรมพื้นกำมะหยี่หนาๆเพราะว่าการระบายความร้อนข้างล่างมันจะถูกบล็อกนะครับวางบนพื้นแข็งๆพื้นไม้พื้นชั้นวางไม้ชั้นวางกระจกอะไรที่มันเป็นผิวเรียบนะครับเพราะช่องระบายความร้อนอยู่ด้านล่างนะครับประมาณนี้นะให้ดูชื่อรุ่นรหัสรุ่นนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยตัวมันไม่มีอะไรแล้วบอดี้ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมหมดนะครับไส้ในเป็นแล้วก็ฝาล่างเป็นพลาสติกนะครับขั้วต่อทริกเกอร์อินนะครับขั้วต่อทริกเกอร์อินinput optical นะครับ input coax ประมาณนี้นะครับแล้วก็ input analog เรียบง่ายตรงไปตรงมาอันนี้ input analog input coax digital input optical นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรนี่สกรีนเฉยๆว่าตรงนี้เป็น speaker out นะซ้ายบวกลบขวาบวกลบนะตรงนี้ตอนแรกมีปัญหานิดหน่อยดูยากคือถ้าเกิดเราไม่ได้มาดูขั้วบวกลบเนี่ยบางทีแบบแสงไม่พอแสงน้อยๆนะมันไม่ได้แยกดำแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้นะก็ต้องดูที่ขั้วเอานะครับเสียบครั้งแรกอย่าเสียบผิดเนาะเดี๋ยวจะผิดเฟสได้นะครับต้องเล็งตรงนี้เอาแล้วก็อย่างที่บอกตรงนี้รับได้เฉพาะมาดาน่านะใครที่ใช้ขั้วแบบอื่นจะต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาด้วยที่เขาแถมมาด้วยนะจะเป็นแบบพินจะเป็นแบบสายฝอยรวบเอาหรือว่าจะเป็นแบบหางปลาก้ามปูอะไรต่างๆต้องผ่านอะแดปเตอร์เขาแล้วเสียบเขาปกตรงนี้นะครับนะขั้วตรงนี้เนี่ยใหญ่พอที่จะรับพวก RCA หัว RCA โตๆหน่อยพอได้หัวนอยทริกพอได้นะครับพอได้มันไม่ได้แคบมากนะเสียบใช้งานจริงนะครับคือขั้ว RCA ถ้าไม่ได้ใหญ่บึ้มนะอย่างไอ้พวก WBT ที่มีตัวล็อกอันนั้นผมยังไม่ได้ลองนะแต่มันน่าจะแน่นนะน่าจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นขั้ว RCA ทั่วไป Lian หรือว่า Neutrik รุ่นที่อยู่ในสาย Nordot รุ่นใหม่อะไรเงี้ยพวกนี้เสียบได้ช่องเนี้ยรับได้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูเลยนะเนี่ยขั้วที่ผมว่าตอนแรกผมก็กังวลนะว่ามันจะรับไม่ได้หรือเปล่ามันใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยไอ้หัวแจ็คอันนี้ของ Neutrik อยู่ในสาย Nordot รุ่นใหม่นะครับเนี่ยเสียบได้นะครับเนี่ยมีสเปซพอเนาะนะครับเห็นไหมมันก็ไม่ได้คับแคบมากนะเนี่ยนะครับพอได้แต่ถ้าหัว RCA บางอันบางแบบที่มันโตๆก็คงจะไม่ไหวนะครับประมาณนี้นะอันนี้ฝากไว้ให้เป็นข้อสังเกตนะครับเนี่ยอันนี้ใส่ได้นะสบายๆเลยนะครับผมจะเอาคำถามที่มีท่านผู้ชมถามมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะถามมาในเว็บไซต์ถามมาในโพสต์ต่างๆที่ผมไปโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับ White Link Amp ตัวนี้นะครับเนี่ยฟังก์ชันมีแค่นี้เลยง่ายเรียบง่ายมากนะครับคำถามแรกนะครับ Vim White Link Amp คืออะไรบอกไปแล้วนะWhite Link Amp คืออะไรบอกไปแล้วนะครับอันที่สองคือไม่มี Sub Out ใช่ไหมไม่มี HDMI in ใช่ไหมใช่ครับถ้าคุณจะเอา Sub Out HDMI in คุณต้องไปซื้อ Vim Amp Pro นะครับต้องการ HDMI in เฉยๆก็ไปซื้อเนี่ย Vim Ultra นะครับมีคนถามว่าไม่มี Sub Out ต่อ Subwoofer ได้ไหมก็ต้องตอบว่าถ้า Subwoofer ของคุณนะครับมี High Level In หรือขั้วต่อ Input ที่เป็น Speaker ครับก็สามารถพ่วงไปจากตรงนี้ได้นะต่อ Subwoofer ได้ทาง High Level In เท่านั้นนะครับถ้าจะเป็น low level in ของ subwoofer ต่อไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มี sub out นะครับประมาณนี้ไม่มี pre out ด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งถามมาว่ารอพี่เอ็มรีวิวแล้วผมจะมาถามพี่อีกทีครับว่าผมควรจะปล่อย Cambit AXA 25เพื่อเอาตัวนี้ดีไหมครับเบื้องต้นนะครับคราวนี้มันต้องดูลำโพงที่คุณใช้ครับ Cambit AXA 25เนี่ยใช้ชิป IC Class AB LM38 ไอ้เบอร์ดังๆนั่นนะครับกำลังขับมันไม่เยอะประมาณ25วัตต์ Class AB AXA 25ของ Cambit เนี่ยเท่าที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยมันเป็น Integrate Amp เสียงนุ่มๆเสียงนุ่มเลยเสียงนุ่มนวลแต่ว่าจังหวะจากโคนอะไรมันจะติดเหนื่อยนิดนึงนะครับติดเหนื่อยถ้าลำโพงคุณไวพอแล้วก็ไม่ได้ขับยากอะไรมากมายเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
แต่ถ้าคุณขยับมาเป็นเนี่ยจาก25วัตต์เป็น100วัตต์สิ่งที่คุณจะได้ก็คือพละกำลังเนี่ยมันจะมาเต็มที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลำโพงคุณเป็นลำโพงขับค่อนข้างยากอยู่แล้วพลังเสียงที่ถูกอั้นอยู่ใน25วัตต์ของ AXA 25เนี่ยมันจะได้รับการปลดปล่อยออกมาจากกำลังขับประมาณ100วัตต์ใน Vim Amp Vim Wide Link Amp ตัวนี้นะครับคุณได้เรื่องกำลังขับแล้วก็แนวเสียงที่มันฟังเพลงได้หลากหลายขึ้นนะครับ AXA 25ของ Cambit เป็นแอมป์ที่เสียงค่อนข้างนุ่มๆนะแต่ว่าอย่างที่บอกพอมันนุ่มมันก็ในแอมป์รุ่นประหยัดอ่ะพอมันนุ่มมันก็จะต้องแลกกับรายละเอียดความกว้างของเวทีเสียงอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าความสดอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องแลกแต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนเป็นแอมป์ที่มันมีกำลังขับเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับคุณก็จะได้เรื่องนี้แหละนะครับเรื่องของคุณภาพเสียงหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันอั้นอยู่เนี่ยมันก็จะได้รับการปลดปล่อยนะครับแล้วก็ Cambit มี Input หลายช่องกว่าแต่ Cambit ไม่มี Input DAC ไม่มี Input ที่เป็นดิจิตอลเพราะมันไม่มี DAC ในตัวนะครับก็ประมาณนี้นะความแตกต่างของ2รุ่นนี้ส่วนคุณจะเลือกรุ่นไหนก็ผมคงไม่ตัดสินใจแทนคนจ่ายเงินนะครับผมให้ข้อมูลแล้วให้คุณไปตัดสินใจไปเลือกดูนะครับเนี่ยน่าจะเป็นคำถามคุณประทีปนี่แหละนะครับในอนาคตวิมจะมีอินทิเกรตแอมที่ไม่มี DAC ไม่มีสตรีมเมอร์ในตัวไหมครับคือเป็นแอมอนาล็อกแท้จริงเอาแอมอนาล็อกเหรออันนี้ผมบอกเลยถ้าคุณหวังว่าวิมเนี่ยจะทำแอมที่เป็นลิเนียร์คลาส AB ไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีแน่นอนส่วนแอมที่ไม่มีแดกเลยไม่มีสตรีมเมอร์เนี่ยรอให้วิมเขาออกเปิดเผยแล้วกันว่าเขาจะมีหรือเปล่านะผมก็ไม่ยืนยันว่ามีไม่มีนะอีกเรื่องหนึ่งผมแอบเห็นตอนที่ Sound Republic เนี่ยเขาไปโปรโมตตัว Vim Wide Link Amp ตัวนี้นะครับมีคนหนึ่งนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่า Wide Link Amp ตัวเนี้ยใช้ Amp Class D เนี่ยมันจะมี noise เหมือน Amp Class D ของจีนหรือเปล่านะครับด้วยความที่ผมก็ใช้ Amp Class D ของจีนมาแล้วหลายๆตัวผมก็เลยอยากรู้ว่าAmp Class D ของจีนที่มี noise เสียงซ่าเขาบอกว่า noise เป็นเสียงซ่าด้วยนะที่คุณพี่คนนี้เขาพูดถึงเนี่ยคือรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรเพราะก็ใช้คำว่า Amp Class D จีนอ่ะมันเหมารวมใช่ไหมผมในฐานะที่ผมรีวิว Amp Class D ของจีนมาแล้วหลายรุ่นมากทั้ง iYima ทั้ง Forsy เนี่ยหรือว่าเนี่ย Class D จีนอย่าง Vim Amp Pro เงี้ยนะผมก็เลยอยากรู้ว่า Class D ของที่พี่คนนี้เขาบอกว่า Class D ของจีน Amp Class D จีนที่มีน้อยมีเสียงซ่าเนี่ยของพี่เขารุ่นอะไรนะครับเขาตอบผมมาว่า Forsy V3 เนี่ยผมก็เลยต้องกลับไปดูรีวิว Forsy V3 ตอนนั้นเนี่ย Forsy V3 เนี่ยเป็นแอมที่ผมซื้อมาลองเองเพราะว่าเนื่องจากอยากรู้แล้วก็มีท่านผู้ชมอยากให้ลองผมลงทุนซื้อมาลองเองผมมารีวิวไปนานแล้วเป็นปีแล้วผมเลยจำไม่ได้ว่าตอนนั้นเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่อง noise นี่หรือเปล่านะครับพอผมกลับไปดูเนี่ยปรากฏว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่อง noise ของ Forsy V3 ครับแต่ผมพูดว่าพอผมเปิด Forsy V3 แต่ต่อ input นะแล้วผมไม่ได้เล่น input นะครับไม่ได้เล่นเครื่องเล่นต้นทางแล้วก็ต่อ analog input มาเข้า Forsy V3 ไม่ต่อผ่านปลีนะแล้วก็เร่งวอลลุ่มของ Forsy V3 จนสุดเลยแล้วไม่เล่นเพลงนะผมได้บอกในคลิปว่าในคลิปนั้นนะครับว่าผมไปเอาหูไปจ่อหน้าลำโพงทั้งทวิตเตอร์ทั้งวูฟเฟอร์ผมบอกผมแทบจะไม่ได้ยิน noise อะไรเลยนะครับผมแทบจะไม่ได้ยิน noise คือถ้ามีก็บางมากๆคืออาจจะเป็น noise จาก output ของตัวเครื่องเล่นอะไรอย่างงี้นะครับมีบ้างเพราะผมเร่งวอลลุ่มจนสุดแล้วนะไอเสียงซ่าดังๆน้อยดังๆที่พี่คนนั้นเขาบอกผมถ้าพี่เขาไม่ได้โกหกนะผมไม่รู้ว่าพี่เขาไปเจอสภาพแวดล้อมยังไงหรือว่าเครื่องที่เขาซื้อมาเนี่ยมันเป็นเครื่องที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่าเพราะ Forsy V3 ที่ผมมันไม่เป็นนะมันไม่เป็นมันเงียบจนผมสามารถเอามาพูดในรีวิวได้เลยว่าผมไม่ได้ยินเสียงซ่าเสียงน้อยเสียงจีอะไรจากหน้าลำโพงเลยตอนที่ผมใช้ Forsy V3 ตัวถูกสุดของ Forsy แล้วเร่งวอลลุ่มจนสุดนะครับอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นตอน Wide Link Amp มาผมก็ได้ทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับต่อ Input Analog นะครับจากเครื่องเล่นนะแล้วก็ไม่เล่นเพลงนะแล้วผมเร่งวอลลุ่มให้สุดเลยแล้วผมต่อกับลำโพงเดี๋ยวจะว่าลำโพงผมไม่ไวพอผมล่าสุดเนี่ยผมยืมตัว 60M นะครับของทาง
คลิปมาเป็นลำโพงพาสซีฟรุ่นใหม่ของคลิปนะครับที่เพิ่งออกเนี่ยผมก็ยืมเขามาลองด้วยคลิปตัวเนี้ยความไว 93.5 เดซิเบลเป็นลำโพงพาสซีฟที่มีความไว 93.5 เดซิเบลผมก็เนี่ยต่อกับ Winding Amp ผมเล่นโวลูมจนสุดเลยผมก็ไม่ได้ยินนอยซ่าเซอร์อะไรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองใช้วิจารณญาณท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองนะครับว่าข้อมูลตรงไหนที่น่าเชื่อถือกว่ากันนะครับผมมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับวันนี้เนี่ยจะมาให้เล่าเปล่าๆเงี้ยเดี๋ยวก็จะหาว่าเสียศรัทธากันนะผมไม่มีเวลาที่จะไปนั่งอัดคลิปอะไรจริงจังนะวันแรกที่ผมเอามาต่อฟังนะเปิดฟังดูฟังก์ชันใช้งานเนี่ยผมได้เอามือถือ iPhone ถ่ายคลิปง่ายๆนะก็วันนี้ก็ไหนๆท่านผู้ชมมารับชมกันแล้วนะเป็นเสียงแรกที่ผมจะได้ยินจากวิมWirelink Amp ตัวนี้ก็แล้วกันนะแต่ว่าอย่าซีเรียสกับคุณภาพเสียงมากมันสตรีมผ่านสตรีมผ่าน YouTube สตรีมผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะเสียงมันดรอปลงแล้วก็ต้นทางเนี่ยผมใช้ iPhone 16 Pro Max นี่แหละอัดมาง่ายๆจากไมค์ในตัวนะเอามาฟังพอเรียกน้ำย่อยแล้วกันนะครับส่วนต่อจากนี้หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยในแง่มุมอื่นขับลำโพงตัวนั้นตัวนี้เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาว่ากันในช็อตต่อๆไปนะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าต่อ turntable นะ analog input เข้าข้างในจะเป็นยังไงโดยเฉพาะหรือจะเทียบกับ analog in ของ Vim Amp Pro ก็ได้ผมมี Vim Amp Pro อยู่แล้วจะลองเทียบกันไหมก็ลองได้นะครับวันนี้ฝากสำหรับช่วงแรกนี่สำหรับ Wirelink Amp เนี่ยฝากกันไว้นิดนึงนะครับสำหรับคลิปที่บอกนะพอเป็นน้ำใจกันอุตส่าห์มาดูกันแล้วนะครับจะไม่ให้ฟังเสียงเลยก็กระไรอยู่นะประมาณนี้แหละนะถือไม่ไหวถือนานไม่ไหวเมื่อยนะครับเมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นนะเล่นจาก Vim Pro Plus ตัวดำๆที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็สตรีม Tidal มาจริงๆทางตัวแทนจำหน่ายเขาให้ยืม Vim Ultra แต่วันนั้นผมยังไม่ได้แกะ Vim Ultra มันจะกล่องคือเห่อมากอยากฟังเสียงไอ้ตัว Wirelink นี่ รีบหยิบออกมาก่อนนะต่อมีไอ้ตัว Vim Pro Plus ต่ออยู่ในระบบลิงก์เข้ามาก่อนนะต่อ Analog เข้ามาเพลงเมื่อกี้ก็มาจากอัลบั้ม RBSO Play สุนทราภรณ์นะเพลงอะไรกระซิบสวาดใช่ไหมร้องโดยคุณธีรนัยณหนองคายนะครับเป็นไฟล์16 บิต 44.1 สตรีมจาก Tidal นะครับเพลงเมื่อกี้นะครับ
พอเป็นไอเดียแล้วกันถ้าถามผมนะเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้ออกมาจากลำโพง Waffle Diamond 12.1 นะแต่ว่าลำโพงมันอยู่ข้างหลังคือผมอะสังเกตว่าผมมุดไปตรงเนี้ยนะครับแล้วลำโพงมันอยู่ข้างหลังเมื่อกี้เสียงอะเหมือนกับฟังจากข้างลำโพง แล้วผมก็ถือมือถืออย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะเล่าให้ฟังเสียงประมาณเมื่อกี้นะพอดีมันเป็นอยู่ในระบบอยู่แล้วก็เอาง่ายๆเล่นเอาง่ายเลยนะครับนะก็ให้ฟังพอเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะยังไม่ได้เลยนักหนาหรอกนะครับประมาณนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวถ้ายังอยู่กับผมเดี๋ยวค่อยๆเล่นเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นในบางแง่มุมขับลำโพงตัวนั้นยังไงขับลำโพงตรงนี้ยังไงเทียบกับแอมคลาสดีตัวอื่นเป็นยังไงนะอยากให้ลองอะไรบอกมาได้นะครับอะไรที่ผมมีเดี๋ยวผมลองให้แล้วหาเวลาลองให้แล้วกันนะครับประมาณนี้เบื้องต้นเอาเท่านี้ก่อนนะ